สวัสดีค่ะกินกระปุงมื้อนี้ได้โมโมมาค่ะได้โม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 อ๋อเปิดกระปุกได้พริกอันนี้มานำค่ะพริกอืมอืมหอมมาเกาหลีอ่ะหอนๆเลยอันนี้เป็นแบบทอดค่ะโมโมทอดนะคะอุ๊ยน้องหมาอืมหอนช่วยอะไรช่วยจะลองจิ้มอันนี้บ้างค่ะอันนี้คือจังมายองเนสอุ๊ยแตกแตกอืมอืมอร่อยค่ะอืมลองอันนี้กันนะอือหืออืม
ทอดอืมอืมอร่อยปลาทอดคำแหน่อืมเผ็ดอืมเผ็ดอืมอืมเผ็ดค่ะอืมอืมเผ็ดเผ็ดอุ้ยอืม
ไปและค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย